สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับคริปโตนอตนะครับวันนี้จะมาสอนในเรื่องของการตั้งค่าบอท Signal นะครับผมว่ามีการตั้งค่ายังไงกับกระดาน OKX นะครับเบื้องต้นให้เราเข้ามาที่เมนูเทรดด้านบนนะครับแล้วก็เลือกCreate Bot Trade นะครับผมพอเลือกเสร็จแล้วก็จะเข้ามาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับทางด้านซ้ายมือหรือว่าบางเพื่อนๆบางท่านนะครับอาจจะอยู่ขวามือนะครับผมให้เราเลือก Signal Bot นะครับด้านซ้ายมือก็คือเป็นมีไฮไลท์สีเขียวนะครับชื่อว่า New ตรงนี้ให้เรากดทำการเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ตรงนี้ให้เรา add นะครับจะได้หน้าตาแบบนี้เลยดังนั้นให้เรา add ตัว Signal Bot ของเราที่จะสร้างนะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วยังไม่มีนะครับผมก็ทำการสร้างขึ้นมาเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ Signal นะครับก็จะเป็นตัวอย่างก็คือ ETH 3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็รายละเอียด description ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดทำการ create เมื่อทำการ create signal แล้วตัว signal ก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะไปเชื่อมในกระดาน trading view นะครับผมเพื่อนๆที่มี trading view แล้วเนาะในกลุ่มสมาชิกของตัว community ของเราเนาะโอเคให้เรากดทำการ setting นะครับให้เรากดตัวนี้เลยอันแรกเลยคือ input your webhook URL นะครับให้เรากดทำการกด copy ตัวนี้นะครับก็จะเด้งขึ้นมานะครับกดทำการกด copy แล้วก็กลับไปที่กราฟนะครับของเราในส่วนของตัว setting view นะครับตรงนี้ผมก็เลือกตัว ETH นะครับตรงนี้ต้องเลือกเป็น ETH USDT dot นะครับต้องมีดอทด้วยนะครับแล้วก็ตัว P นะครับแล้วก็เลือกเป็นฟิลเตอร์ในส่วนของตัวคริปโตนะครับแล้วก็OKX นะครับตรงนี้ซอสตรงนี้ผมเลือกเป็น OKX นะครับเพื่อที่จะได้หาง่ายๆเนาะแล้วก็จะขึ้นมาก็อยู่เป็นตัวนี้นะครับตัวแรกเลยก็คือตัว ETH USDT P แล้วก็ Perpetual Swap ตัว Contract ตรงนี้นะครับตรงนี้ให้เราเลือกมาแล้วก็เลือก Time Frame นะครับตัวนี้ผมเลือก Time Frame 3 ชั่วโมงนะครับอินดิเคเตอร์นะครับของเรานะครับอย่าลืมก็คือตัวนี้เนาะเพื่อนๆอัปเดตกันได้นะครับปัจจุบันก็จะเป็นเวอร์ชัน17อยู่นะครับเดี๋ยวตัวเวอร์ชันใหม่ๆก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆในกลุ่มนะครับในตามห้อง Discord เลยเพื่อนๆท่านไหนที่มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรออัปเดตแบบออโต้ได้เลยนะครับโอเคหลังจากที่เราทำการเลือก Time Frame เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาดู Back Test นะครับตัวนี้ETH นะครับผมใส่จุด1นะครับเป็นขั้นต่ำเลยผมมีทุน$100นะครับผมก็ตั้งออเดอร์ไซส์กับ 0.1 ETH นะครับมันจะเท่ากับประมาณ$18นะครับไม้ margin ไม้นี้แล้วก็ออเดอร์ไซส์ตรงนี้ผมจะเลือกเป็น contract นะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็พีระมิดก็ใส่เป็นค่าเลข1นะครับแล้วก็ตรงนี้ slip rate นะครับก็ใส่เป็น1นะครับตามนี้เลยโอเคในส่วนของตัวแท็บ property เนาะก็คือตัว indicator ที่ชื่อว่า auto trade บวก manual นะครับเวอร์ชัน 17.1 full group 1นะครับตรงนี้แล้วก็เรามาดูในส่วนของ input บ้างนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับแต่งค่าได้นะครับในส่วนของ take profit นะครับผมตรงนี้ผมก็ปรับตามค่าโรงงานนะครับตามที่ทีมนะครับอัปเดต indicator มาให้เลยตรงนี้สามารถปรับค่าเปอร์เซ็นต์ target แล้วก็ profit กำไรตรงนี้เองได้เลยครับว่าเพื่อนๆอยากปรับตรงไหนอย่างเช่นไม้แรกอยากจะปิด 20% ไม้ที่2 40% ไม้ที่3 20% ตรงนี้ก็รวมกันเป็น 100% แล้วถ้ามาถึง target ที่3ตรงนี้ก็จะปิดหมดแล้วก็ตัวระบบก็จะทำการเปิดให้ใหม่แล้วก็ตัว stop loss ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถตั้งเองได้นะครับหรือว่าถ้าจะไม่อยากตั้งก็สามารถตั้งได้เช่นกันนะครับตรงนี้ผมจะเปิด stop loss ไว้นะครับก็คือที่ 4.5% นะครับผมตรงนี้เพื่อถ้ากรณีที่กราฟมันทุบลงมาแรงๆแล้วมาลงมาต่ำกว่าจุดเข้าก็คือ 4.5% ตรงนี้ผมก็จะให้พอร์ตคัทลอสทิ้งไปเลยนะครับหลังจากตรงนี้ก็ทำการเซตอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเรามาตั้งค่าสัญญาณกันดีกว่าก็คือเข้าไปหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับให้เรากดทำการกดตรงนี้นะครับ add alert นะครับผมเป็นรูปนาฬิกาแล้วก็เลือก condition ตรงนี้ก็เลือกเป็นตัว indicator ของเรานะครับตรงนี้เลยตรงนี้ก็
message ก็ลบทิ้งไปก่อนแล้วก็มาปรับตัว expiration นะครับในส่วนของตัววันที่นะครับตรงนี้ผมก็เลือกเป็นวันที่13ก็คือมันจะเลือกได้ประมาณ30วันข้างหน้านะครับตรงนี้ผมก็ตั้งชื่อ alert name เลยว่า ETH alert 3 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมทำการสร้างมาแล้วนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เอามาจากไหนนะครับตัว message นะครับ message เราก็มาที่ตัวกระดาน OKX กลับมาที่กระดาน OKX นะครับที่เราสร้างเมื่อกี้เราก็จะเจอตัวนี้นะครับให้เราทำการ copy ตัว message มาเมื่อกี้เราเอาอันแรกแล้วเนาะ webhook URL แล้วให้เราทำการ copy ตัว message มาแล้วก็กดทำการ create bot โอเคเราสร้างมาแล้ว copy มาแล้วนะครับให้เรามาทำการวางลงในกล่องตรงนี้นะครับในส่วนของตัว message ก๊อปมาแล้วก็วางเลยนะครับมาเช็คตัวแท็บ notification ตัวwebhook URL เมื่อกี้นี้ที่เรามาวางถูกต้องไหมแล้วก็ setting code มาวางหลังจากวางเสร็จแล้วแล้วก็ทำการกด save นะครับกด save มันก็จะขึ้นมาแถบด้านขวาตรงนี้นะครับในส่วนของรูปนาฬิกาด้านขวานะครับโอเคแล้วเรากลับไปตั้งค่าที่ OKX เพิ่มเติมนะครับพอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอตัว create bot ให้เราเลือกทำการหัวข้อแรกเลยก็คือ trade pair นะครับให้เราเลือกเหรียญที่เราต้องการเมื่อกี้ผมเลือกเป็น ETH เนาะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเซตอัพเป็น1ตัวก็คือ1คู่เหรียญไปเลยนะครับ leverage ผมตรงนี้ผมอาจจะใส่เป็น20นะครับผมแล้วก็ margin ตรงนี้ผมใส่เป็น100นะครับโอเคในส่วนของตัว leverage and margin นะครับ leverage ผมใช้20แล้วก็ margin ผมใส่เป็น100นะครับตรงนี้ให้ผมใส่เพิ่ม margin เป็น200แล้วกันโอเคแล้วก็ในส่วน advanced setting ตรงนี้นะครับเราจะเซตค่าก็คือในข้อที่2แล้วก็ข้อที่3นะครับให้เราเอาติ๊ก multiple entry ออกไปด้วยนะครับติ๊กถูกแล้วก็ให้เลือกเป็น free margin นะครับถ้าเป็นภาษาไทยมันจะชื่อว่ายอดเงินคงเหลือนะครับผมจากต้นทุนอะไรประมาณนี้ก็คืออันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็จะเป็น off free margin นะครับผมก็ใส่ไป10% เลย 10% ของ$200ก็เท่ากับ20เหรียญนะครับถ้ามันมีกำไรเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวตรงนี้ระบบมันก็จะไปเอา10% เนี้ยออกมาเรื่อยๆแล้วก็อันที่3นะครับให้เราตั้ง TP ที่กระดานเทรดอีกทีหนึ่งนะครับไม้นี้ผมจะยอมเสียตั้งเป็น PNL นะครับก็คือเสีย 100% เลยสมมุติว่าไม้นี้ผมออก$20ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยมันผิดทางติดลบไป100ผมก็เสียไม้นี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมปรับเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวปรับลด leverage เป็น10ดีกว่าโอเคจะได้แบบไม่ต้องวิ่งมากจะได้แบบไกลๆโอเคนะครับตรงนี้ก็จะได้ประมาณนี้พอเราสร้างเสร็จเราให้เราทำการกด create ตรงนี้นะครับพอ create เสร็จแล้วนะครับก็จะเด้งตัว pop up ขึ้นมาก็คือเย้บัตร create เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วให้เรากด view detail นะครับแล้วก็มันจะเด้ง pop up ขึ้นมาหน้าใหม่ให้เราตรงนี้มันก็จะบอกว่า asset นะครับ asset the bot ตรงนี้ก็จะเป็น200 footing ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกำไรที่เกิดขึ้นจริงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกำไรตัวหนึ่งก็คือเป็น reality PNL ที่เป็นกำไรสรุปให้เราว่าตอนนี้เรากำไรเท่าไหร่แล้วกำไรปัจจุบันเท่าไหร่ตรงนี้จะเป็น use margin ก็คือจะเป็น 10% ของตัวนี้ถ้ามันมีการสัญญาณเปิดนะครับแล้วก็ free margin ตรงนี้ก็จะเป็น free margin ที่เหลืออยู่นะครับสมมุติว่าเราเปิดตรงนี้ไป$20ตรงนี้ก็จะเป็น free margin อีกประมาณ$180นะครับที่เราสแปร์ไว้ให้มันวิ่งให้การมันวิ่งนะครับก็ในส่วนของตัวดีเทลตรงนี้มันก็จะบอกคร่าวๆว่า entry เรา setting ไว้เท่าไหร่นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆลืมนะครับลืมว่าเฮ้ยหลงปิดไปแล้วก็โค้ดตัวเว็บพุกจะทำใหม่ต้องไปดูที่ไหนนะครับให้เรามาที่ในส่วนของกล่องดีเทลกล่องนี้เนาะโอเคแล้วก็มาที่ Signal ตรงนี้นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับกดเข้าไปมันจะขึ้นหน้าตัวเว็บพุก URL แล้วก็ตัวเว็บพุกโค้ดตรงนี้ให้มาแล้วก็ไปใส่ใน Trading View ของเราได้นะครับให้เรามาแก้
ถ้าเราอยากแก้เนาะก็คือกด edit แล้วก็กดวางตรงนี้แล้วก็กด save อัปเดตไปค่อยนะครับต่อไปผมจะไปตั้งมาติกนะครับมาติกผมตั้งไว้ที่2 ชั่วโมงนะครับทำเฟรม2 ชั่วโมงเดี๋ยวผมไปสร้างบอร์ดที่กระดาน OKX นะครับผมตรงนี้ผมก็ย้อนกลับมานะครับทีนี้ผมก็จะมาสร้างตัวมาติกเพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัว Signal 1 Signal Coil ตรงนี้นะครับเนาะกด Setting ผมก็เอาค่าตัวนี้มานะครับเอามาใส่ที่ตัวกระดานเทปตรงนี้อัปเดตผมลบของเก่าทิ้งแล้วก็อัปเดตตัวนี้ก็ตั้งชื่อว่าเป็น Matic 2 ชั่วโมงนะครับเลือก Indicator นะครับเป็น Auto Trade Manual เวอร์ชัน17แล้วก็เลือกวันที่โอเคเรียบร้อยเช็คเว็บฮุกโอเคใส่เว็บฮุกถูกต้องนะครับแล้วก็กดทำการเซฟกดเซฟแล้วนะครับก็มา create bot ได้เลยแล้วก็เลือกเป็นตัวนี้เลือกเป็น Matic โอเคเลือก Matic Confirm ตัวนี้ก็เซตเหมือนเดิมเลยผมใส่เป็นตัวนี้ผมจะใส่ leverage แค่100ก่อนตัว Matic แล้วก็ Advanced Setting แล้วก็หัวข้อที่2เป็น Free Margin ก็คือเป็น10ตัวนี้เอาออกแล้วก็ TP ก็ปรับเป็น PNL 100% นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เป็นแบบ price ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น 5% หรือว่า 4% อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะนับจากตัวกราฟตรงนี้เนาะถ้าเราคิดตรง price เปอร์เซ็นต์อย่างเช่นจุดเข้าแล้วจุดเข้าตรงนี้นะครับจุดยอดเลยแล้วมันผิดทางมันก็จะขึ้นมา 4% 5% ตรงนี้มันก็จะ stop loss ให้เราไปซึ่งผมมองว่ามันก็ค่อนข้างใกล้นิดนึงสำหรับตัวแอดคอยเอาคอยตัวพวกนี้มันวิ่งไวไปหน่อยนะครับผมก็เลยตั้งเป็น PNL ก็คือเสีย 100% ของไม้นี้ไปเลย10 เหรียญนะครับจากสร้างเสร็จก็กดทำการ create ไปนะครับต่อไปผมก็จะมาสร้าง GMT นะครับ GMT ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่1 ชั่วโมงนะครับโอเคต่อไปผมก็ทำการเลือก GMT ได้เลย GMT โอเคตอนนี้ผมก็ใส่100เหมือนกันแล้วก็ leverage คูณ10เหมือนกัน TP 2ตรงนี้ก็เอาเป็น 10%ตรงนี้นะครับปรับเป็น PNL แล้วก็100นะครับตรงนี้margin 100โอเคอัปเดตจะไปเอาเว็บฮุกมาอัปเดตในส่วนตรงนี้นะครับกดตั้งค่า1 ชั่วโมงเอาเว็บฮุกไปใส่ตรงนี้ลบของเดิมออกนะครับแล้วก็กดเซฟโอเคตอนนี้เราตั้งไปมาติด GMT แล้วก็ ETH ต่อไปผมจะไปตั้ง TRB 3 ชั่วโมงตรงนี้เดี๋ยวผมก็กลับมาสร้างที่ตัว OKX นะครับผมก็เลือก TRB นะตัวนี้นะครับใส่ margin ไปแค่100พอนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น 10% exit 100นะครับก็ทำการกด create view detail เอาโค้ดมาอัปเดตโอเควางเรียบร้อย 3H alert นะครับตรงนี้ผมก็จะออกให้10 margin นะครับตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณมาเดี๋ยวรอสัญญาณมาก็น่าจะบ่ายขึ้นไปต่อนะครับโอเคต่อไปตัวไหนอีกก็ตัวนี้ก็มี4ตัวแล้วเนาะก็จะมี TRB GMT Matic แล้วก็ ETH แล้วก็Mana นะฮะ Mana OP โอเคเดี๋ยวเรามาตั้ง Mana กันMana 3 ชั่วโมงนะครับผมก็ทำการเลือกตรงนี้ผมจะตั้งเหรียญแยกเป็นรายตัวไปเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้อยากให้รวมจะได้แบบแยกทีละตัวไปเลยว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับจะได้ชัดเจนเลยจริงๆเพื่อนๆก็สามารถเลือกในหลายคู่เหรียญก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากตั้งทีละตัวดีกว่า
ในการบริหารจัดการตัวนี้โอเค PNL ตรงนี้ผมก็ตั้งเหมือนเดิมเลย 100%แล้วก็ Empty ตรงนี้ Free Margin ตั้งที่10นะครับกดทำการ Create recheck อีกทีหนึ่ง Stop Loss 100% PNL นะครับ Free Margin 10% จาก100 Hascoin ก็กดอัปเดตตรงนี้เอามาใส่ลบแล้วก็อัปเดตค่าไปใหม่นะครับตรงนี้3ชั่วโมงมันทำการ TP1 มาแล้วนะครับมันมีสัญญาณตอน4โมงต่อไป OP นะครับ OP เราสร้างหรือยังนะยังไม่ได้สร้างนะครับให้เรามาสร้าง OP กันนะครับ OP โอเคใส่100แล้วก็ Free Margin นะครับ 10% โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็กด Create เสร็จปุ๊บเราก็เอาโค้ดมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเวลาเราสร้างตัว Signal เสร็จแล้วโอเคตรงนี้ให้เรากดตั้งค่าเช็คสัญญาณนะครับว่าถูกต้องตรงกันนะครับ2ชั่วโมง alert นะครับผมตรงนี้โอเคกดเซฟเรียบร้อยต่อไปโซนะครับผมโซ2ชั่วโมงโซ2ชั่วโมงนะครับผมตรงนี้ใส่มาจิ้นเป็น100เหมือนกันนะครับแล้วก็ฟรีมาจิ้นก็คือ10แล้วก็ตัวนี้ PNL 100นะครับก็กดทำการสร้างเลย View Detail กด Copy นะครับผมโอเคตอนนี้ก็ทำการกดอัปเดตอะไรให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้มันมีสัญญาณช็อตมาแต่ว่ามันดีดขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวรอสัญญาณรอบถัดไปนะครับแล้วก็เหลือตัวไหนอีกบ้างโอเคเหลือ BTC 4ชั่วโมง BTC ตัวนี้ผมจะรันไทม์เฟรมใหญ่เลยนะครับผมก็เลือกตัวนี้นะครับปิดแก๊สไปแล้วก็เลือกเป็น BTC นะครับ BTC ตัวนี้ก็เป็น leverage คูณ10เหมือนกันตัวนี้ผมจะใส่เป็น200นะครับก็คือ 100% เลยใน margin ผมหมดแล้วcreate นี่ก็ create ไป view detail โอเคครับตรงนี้อัปเดตโค้ดแล้วก็อัปเดตสัญญาณ Signal นะครับตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับสำหรับในการเซตอัพตัวบอทของเราไปนะครับผมตรงนี้ก็ถ้ามันมีสัญญาณเดี๋ยวมันก็จะแจ้ง alert มาตรงนี้นะครับพอแจ้ง alert มาสัญญาณก็จะมาเปิดในส่วนของพวกนี้นะครับที่เราเซตอัพไว้นะครับทีนี้เรามาดูค่า backtest กันบ้างดีกว่าในส่วนของตัว ETH นะครับ setting ตรงนี้เราใส่ค่าเป็น 0.01 ก็น่าจะราวๆประมาณ10ถึง20 margin นะครับกดโอเคไปเรามาไล่รีเช็คดูว่าการปิดกำไรของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของตัวนี้ก็คือ Profit ได้มาประมาณ 292% นะครับตรงนี้สัญญาณ4ชั่วโมงมาแล้วนะครับตรงนี้ผมอาจจะมีการเปิดมือช่วยไปบางส่วนแล้วก็ตรงนี้ TP3 TP2 ตรงนี้ TP3 นะครับแล้วก็กราฟมีเด้งย่อเด้งขึ้นมาก็ตัวบอทก็มีการเปิดไม้เพิ่มตรงนี้เข้าไป1ไม้ก็คือถ้าไม้มันหมดของมันหมดแล้วมันก็จะเริ่มเปิด
ให้เราไปเรื่อยๆนะครับก็คือไม่ต้องรอจบรอบนะครับก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลย 27,000 ตรงนี้ครับไปถึง 38,000 เลย TP ตรงนี้โอเคเรามาดูมานากันบ้างนะครับมานา3 ชั่วโมงตรงนี้เดี๋ยวปรับตัวออเดอร์ไซส์เป็น250ก็จะเท่ากับประมาณ10 กว่าดอลนะครับตรงนี้กำไรก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ643%เลยนะครับก็มีการเปิดแล้วก็ปิด TP 1 2 3ตามที่เราเซตไว้นะครับถ้าหมดแล้วก็เปิดไม้เพิ่มมานะครับตรงนี้ยิงยาวเลยโอเคก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของข้อจำกัดนะครับข้อควรระวังนะครับในส่วนของตัวกระดาน OKX นะครับในส่วนของตัว Entry Setting นะครับถ้าเพื่อนๆไปฟิกตัว Margin ตรงนี้amount per order ตรงนี้ถ้าเราใส่เป็น10มันจะเท่ากับออกไม้เนี่ยเท่ากับ100นะครับผมเพราะว่ามันเอา10ตรงนี้ไปคูณด้วย leverage ก็เท่ากับ100นะครับถ้าเราปรับเป็น leverage 20มันก็จะกลายเป็น200 margin ก็คือ200เลยดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะปรับก็ให้ปรับแค่1นะครับค่าเป็น1ก็พอนะครับแต่ว่าถ้าเอาให้ปลอดภัยผมแนะนำเป็น off margin นะครับ off free margin ตรงนี้ก็คือเป็น 10% ของตัว margin ที่เราใส่ถ้าเรามี margin 1,000 นะครับก็ 10% ตรงนี้ก็เท่ากับประมาณมันก็จะออก 10% ให้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในการตั้งค่าสัญญาณเทรดสำหรับเชื่อมตัวเขาเรียกว่านะ Signal นะครับ Signal เชื่อมกับบอทเทรดตัวกระดาน OKX นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูตัว history ที่ผมเปิดมาเมื่อช่วงก่อนเนาะตัวนี้ผมก็มีการตั้งแล้วก็ลองเทสดูอะไรเงี้ยก็คือที่ปิดไปเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้นะครับถ้าเรากด stop ปุ๊บมันจะทำการปิด position เราไปเลยตรงนี้ก็มานานะครับเมื่อตอนเย็นก็มีปิดกำไรไป 2% นะครับเดี๋ยวมาดูบางส่วนบ้างอันนี้กาล่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นมานานะครับปิดไป 7% แล้วก็ TIA นะครับ32แก๊ส34โซ่ 40% นะครับตรงนี้ที่เปิดได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับตรงนี้ทั้งพอร์ตเลยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับตรงนี้ GMT ตรงนี้น่าจะปิดผิดพลาดสักอย่างหนึ่งก็คือสต็อปมือไปนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูดีเทลกันตัวนี้นะครับออเดอร์ไซน์น่าจะเป็นช่วงที่ทดลองตั้งค่าดูแล้วทีเนี้ยมาร์จิ้นมันมีแค่50 ดอลแล้วทีเนี้ยมันไปออกไม้ใหญ่นะครับเนี่ยก็เลยคัดไปก่อนเดี๋ยวพอร์ตมันระเบิดก็คือ50มันจะเสียไปฟรีๆนะครับเราก็เลยคัดไปที่ 34% โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับก็ทักมาถามในห้อง Telegram ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาสอบถามหรือว่ารับแจ้งฟีดแบ็กการใช้งานกันได้เลยนะครับ